ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็FC ผู้ติดตามแล้วก็รับชมคลิปบคอนวันพาลุยวันนี้ก็มื้อที่2แล้วพี่น้องเอ้ยกับการอยู่ป่าเฮามีบ่เผ็ดเป็นโปรเปรมานำเองมื้อนี้แต่ก่อนเว้าบ่ค่อนผู้เดียวเป็นหากะลงไปเมื่อวานนี้เห็นเพิ่นขึ้นมาอีกมื้อนี้ตอนนี้เพิ่นก็ไปหาหญิงแล้วค่อยก็หากะตื่นนอนพี่น้องเอ้ยพักผ่อนพอดีเพิ่นก็ไปหาหญิงบัดนี้เฮาก็สิไปหารัดแรงให้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเฮาสิพบพ้อบ่นะ เฮาสิไปหาเบิ่งหมู่พี่น้องเอ้ยหายิงหมู่บัดนี้เฮาเห็นห้อยมันขวามทางอันนี้ใหม่อยู่คือเฮานี่ไปมื้อสิไปเอานี่ตอนนี้เฮาก็ไปเลาะเบิ่งพี่น้องคันมาไปเฮาสิไล่คืนมาเด้อบัดนี้ติดตามไปพร้อมๆกันเลยหมาก็ตื่นนอนแล้วพี่น้องเอ้ยห้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ห้อยหางมันน่ะมันจะเป็นงูพี่น้องเอ้ยน่าจะเป็นงูนะห้อยมันแล่นมาคนเด้อขึ้นไม้นี่แต่ก็มีเหยื่อเบิดเลยเด้เพิ่งสิแล่นแต่พิษเจอควักๆมันใหญ่นี่ว่ะขึ้นกูไม้กูนี่ละ กาเป็นใหญ่เบลอลุมันไก่หันทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจับไก่ก่อนวันนี้เราก็เลาะลัดหามเบิ่งหมูต่ออีกไปเว้ยเพราะว่าจับไก่ไม่ยาหันละไปดวานเบิ่งหมูอยู่ในดงนี่ไม่มองอะไรมาก่อนพี่น้องเว้ย
ก็มืดแล้วทุกคนเลยเราก็จะได้เลาะเมื่อหาที่พักก่อนเพราะมันมืดแล้วตอนนี้ก็ได้มาฮอดที่พักแล้วเพราะว่าเพชรเป็นมาหรือบ่เนี่ยทางเพชรเป็นทรมานอยู่พี่น้องเอ้ยสงสัยอย่าลืมมาเข้าเลยเด้อพอหมูกับพี่น้องเอ้ยเสียงอืดไปอยู่แต่ไม่ได้ยิงมันพอแคมบอนนี่เพชรเป็นกับมาแล้วพี่น้องเอ้ยมันอยู่บ่มันอยู่ได้เต้า2 ตัวเพิ่นมาบ่ค่อยว่าหมูแล้วค่อยก็ไปอันนั้นเลยค่อยก็หอบไปหาพวกหมูเลยแต่ไปกับเห็ดมันช้ำโอ้ได้นกได้ประเภทอะไรจักโตนกเป้านะเต้า2 ตัวน กเป้าชองนกกระแซวชาม บ่นกตรงโคก ได้นก2-3ตัวแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ลาบอีกตัวหนึงลาบนกเป้านะบ่จ๊ะ ลาบนกเป้าได้ ลาบนกเป้าเชื่อมะนาวพี่น้องเอ้ย สำคอยเนาะมาทุกคนกินข้าวน้ำแดงกันปะนี่เอาเพชรมาได้กินนกเป้าเนี่ย เป็ดหนูก็ ไปยิ่งหมูกับพี่ท่านได้ยิ่งจำพี่น้องเอ้ยไปกับพี่เห็นเลยเอาเพชรเป็นพอเอื้ออยู่พี่น้องรบปะเจอ จากหลายเนาะ บนไปหาบนพี่เห็นมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยลุ้นต่อปะค่อยเผือกเข้มนี่ อะไรล่ะมันก็เป็นเนาะ เป็นเข้มปะ ธรรมดาไม่จ้างปากมันสบายเนาะอันก็ดีไม่สบายธรรมดามันกินไปจ้าง เข้มกินเผือกอ่ะ บอกว่ากินกาแฟยังเข้มกินกาแฟยังเข้มมั้ง จากกินข้าวกินน้ำแล้วก็การต่ออีกทุกคนเลยเอาก็จะได้ไปการติดตามไปชมกันว่าสิมาหรือบ่พอหมูเลยทุกคนเลยพอหมูอยู่นี่คุกกันเดี๋ยวลองไปรัดก่อนไปทุกคนคืนนี้เอากับพ่อหมูเขานำพิยาตัวนี้น้องเลยเขานำจะแจ้งมาแล้วก็พี่กาไล่เลยคืนนี้นะแม่ก็นำต่ออีกนี่เราลุ้นไปทุกวันพี่น้องเลยคอยกำลังจับหางเฮไว้อยู่นี่มาอยู่นี่ไปเห็นเฮ นำหมูนะคอยก็เลยจับหางมันไว้นี่ตัวใหญ่เลยแสดงว่ามาแล้วพี่น้องเลยนี่ก็เอามาชงเฮพี่น้องเอ้ยเอามาชงแล้วก็เขาก็ผูกไว้แล้วเขาก็สิได้ไปหายิงต่ออีกเพราะว่าเขาไม่มีอันเชอร์นะเฮก็เขาก็สิได้ผูกไว้นี่เฮไม่ไข่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ก็มันอยู่เตอขอนพี่น้องเอ้ยมันหากินอยู่เตอขอนแล้วเราก็เห็นแต่หางมันเห็นตัวหางมันเราก็กลับเลยกลับแล้วก็ไม่ได้ไทยทุกคนเบิ่งยามตอนกลับก็ได้เพราะว่าเผายามมันไปเนี่ยมันอยู่ดินนะก็กลับแล้วก็ถือมา
ยันมันยะบัดไปมีอันเชื่อวิคือเชียงรายเพิ่นเฮ็ดเป็นเชียงรายเพิ่นกับปีวางมานี่เห็นไปได้มานำฮะค่อยก็สิได้ไปหายิ่งต่ออีบัดนี้มาชงแล้วก็หลังจากเฮามาชงเฮชงเพิ่นแล้วก็ฝนก็ตกอยู่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพลงเท่านี้ก่อนพี่น้องก็ขอขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปบ่ควันพอลุยพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าพี่น้องเดี๋ยวฝนตกเอิ้นเฮายังไปต่ออีก